ไฟไหม้พาคุณผู้ชมไปดูสภาพอากาศกันนะคะเมื่อตอนตี 4ที่ผ่านมาที่จังหวัดจันทบุรีลมแรงมากจริงๆค่ะทำให้ร้านค้าที่เป็นที่นั่งกินข้าวอยู่ริมทะเลเนี่ยหลายจุดพังลงไปแล้วก็ดินทรุดด้วยฝนตกและคลื่นลมแรงค่ะที่นั่งรับประทานอาหารของนักท่องเที่ยวที่อยู่ชายหาดคุ้งวิมานที่อำเภอนายายอามพังถล่มลงมาบางร้านนี่ต้องหยุดขายของไปเลยนะคะอย่างเช่นร้านของคุณจรินบำรุงพันธ์อายุ60 ปีบอกตี 4ลมมาแรงจริงๆค่ะหลังคาที่นั่งรับประทานอาหารของนักท่องเที่ยวพังลงมาเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องปิดร้านไปก่อนจนกว่าจะเคลียร์เสร็จนะคะส่วนที่จังหวัดตากครับเป็นน้ำป่ามาพร้อมกับดินโคลนสีแดงไหลทะลักท่วมถนนสายแม่สอดพบพระนะครับหลักกิโลเมตรที่ 42 44 48ไปตรวจสอบล่าสุดปรากฏว่าหมู่บ้านในเขตบ้านเจดีโคหมู่ที่ 3ตำบลมหาวันในอำเภอแม่สอดได้รับผลกระทบหนักเลยนะครับน้ำเข้าท่วมบ้านสูง 30-40 เซนติเมตรครับหน่วยกู้ภัยก็เข้าไปสังเกตการณ์และก็คอยอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนักเรียนหลังเลิกเรียนต้องเดินทางกลับบ้านของเมื่อวานนี้ก็ต้องมีการช่วยเหลือกันพอสมควรนะครับลงไปทางใต้ที่จังหวัดระนองค่ะเมื่อวานนี้ตอนสักประมาณบ่ายโมงลมแรงมีต้นไม้ล้มหักโค่นในหลายพื้นที่ของอำเภอเมืองนะคะที่จะหนักหน่อยก็คืออาคารพาณิชย์หลังบขสระนองต้นมะม่วงขนาดใหญ่อายุประมาณสัก30 ปีโค่นลงมาทับรถเก๋งที่จอดอยู่ที่หน้าอาคารค่ะเสียหายไปคันหนึ่งนะคะนอกจากนี้ที่บ้านท่าโพริมแม่น้ำกระบุรีที่หมู่ 2ตำบลทรายแดงก็ปรากฏว่ากระเบื้องหลังคาบ้านพังเสียหายไป3หลังค่ะคือชาวบ้านเขาบอกว่ามันเริ่มตอนบ่ายโมงแต่ถ้ามาจริงๆเนี่ยคือบ่าย2ที่เป็นลมหมุนหรือพายุงวงช้างเกิดขึ้นกลางลำน้ำกระบุรีแนวชายแดนไทยพม่าแล้วศูนย์กลางก็โถมเข้ามาใส่บ้านของท่านหนึ่งชื่อคุณทวีคนในบ้านนี่ต้องหมอบลงไปกับพื้นบ้านเลยนะคะกระเบื้องมุงหลังคาลอยไปไกลกว่า30 เมตรแล้วในเวลาต่อมาก็ฝนตกประมาณสักเกือบชั่วโมงหนึ่งฟังเสียงภรรยาเจ้าของบ้านหลังนี้กันค่ะมาจากตรงเนี้ยแต่มันเปลี่ยนทิศอะค่ะมันเปลี่ยนทิศแล้วก็หมุนเข้ามานี่เลยพอหมุนเข้ามาทีนี้ก็นอนกันตรงนี้ค่ะก็นอนอุบกันอยู่เนี้ยค่ะแล้วก็อีกคนก็อยู่แบบแล้วก็พยายามจะดูว่าคือมันมาแล้วคิดว่าตรงนี้คือมันจะต้องพังใช่ไหมคิดว่าบ้านเราจะพังแต่ว่ามันตบขึ้นไปบนหลังคาขึ้นแล้วก็มันก็ดันหลังคาขึ้นไปเลยก็ไม่ได้คิดอะไรคิดแต่ว่าจะดูว่ามันตรงไหนที่มันเสียหายแล้วก็ในบ้านมันก็จะหมุนหมดเลยค่ะแล้วก็ของในบ้านก็จะหมุนเต็มบ้านหมดเลยอ่ะแล้วก็กระเบื้องก็ตกลงมาแล้วก็ฝ่ายนู้นก็จะปลิวไปที่หลังคาฝ่ายนู้นแล้วก็ตบพ้นหลังคาบ้านไปแล้วก็ไปลงอีกหลังนึงฝ่ายฟันมันระทึกเลยนะฮะที่ชุมพรก็คล้ายๆกันครับเป็นลมกระโชกแรงนะครับพัดเข้ามาร้านขายของฝากแล้วก็ของที่ระลึกที่อยู่ริมถนนสายเอเชีย 41 สภาพเป็นอย่างนี้เลย7 ร้านหลังคาปลิวหายไปหมดเลยครับลมพายุเนี่ยพัดเข้ามาแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วย1 รายหนึ่งในเจ้าของร้านก็บอกว่าขายของอยู่เนี่ยพอพายุพัดเข้ามาตัวเองวิ่งหนีไปหลบนะฮะแล้วปรากฏว่าเห็นภาพคือหลังคาปลิวไปติดสายไฟแล้วก็ล่วงลงมากองกับพื้นตกอกตกใจกันเฉพาะของร้านคุณเพ็ญนภาเนี่ยเสียหายไปไม่ต่ำกว่า100,000 บาทนะครับ